ครับนี่ก็คือนางอัมมาลาเนาะแม่ของท้าวคันธนามเนาะแม่ของท้าวคันธนามผู้ที่ปราบยักษ์และนี่ก็คือยักษ์เนาะที่บอกที่ขอชีวิตไว้เนาะลบแพ้บอกว่าจะให้ทองคำเนาะจะให้คำแล้วก็ชี้มาตรงนี้เนาะชี้มาฝั่งทางนี้เนาะนี่ครับอยู่ฝั่งทางนี้เนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกสักครู่เนาะ